ต้นดาวเรืองที่สวนผักหวานป่าวราลักษ์นะครับอันนี้ก็เป็นต้นดาวเรืองที่ปลูกอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็ปลูกประมาณ20ต้นเริ่มออกดอกแล้วนะครับ ต้นดาวเรืองเพิ่งปลูกเมื่อประมาณ2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะอันนี้โตไวมากซื้อเมล็ดมาปลูกครับ ต้นดาวเรืองครับเดี๋ยวรอมันโตอีกสักพักก่อนคือว่าออกดอกเยอะอยู่ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับขอบคุณครับ